เปิดยิ่งใหญ่งานฉลองรับตังประจำปี2566กิจกรรมสินค้าแน่นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีส่งท้ายปีที่ลานวัฒนธรรมสนามกีฬาเทศบาลนครตรัง2ทุ่งแจ้งอำเภอเมืองจังหวัดตรังนายทรงกลดสว่างวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังรักษาการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประเพณีจังหวัดตรังกิจกรรมส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมพื้นบ้านในงานฉลองรัฐธรรมนูญและงานกาชาดจังหวัดตรังประจำปี2566ระหว่างวันที่5ถึงวันที่16ธันวาคม2566รวม12วันโดยมีนางทมนวรรณรักษังวัฒนธรรมจังหวัดตรังในอำเภอทั้ง10อำเภอหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมงานอย่างคับคั่งตามที่จังหวัดตรังได้อนุมัติงบประมาณให้กับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตรังจัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประเพณีกิจกรรมส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านในงานฉลองรัฐธรรมนูญและงานกาชาดจังหวัดตรังโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนและประชาชนได้ร่วมกันอนุรักษ์สืบทอดเห็นคุณค่าศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นภาคภูมิใจในความเป็นไทยยกย่องและให้เกียรติภูมิปัญญาท้องถิ่นร่วมกันสรรสร้างภูมิปัญญาให้คงอยู่และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมของจังหวัดตรังโดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการแสดงศิลปะและวัฒนธรรมบนเวทีกลางการแสดงของศิลปินพื้นบ้านหนังตะลุงมโนราการออกร้านจำหน่ายสินค้ารากวัฒนธรรมของดีบ้านฉันกิจกรรมเดินแบบผ้าไทยผ้าถิ่นพัตตาพรลือค่าภูษาศิลป์ถิ่นเมืองตังรวมถึงการประกวดรำวงส่งเสริมเอกลักษณ์ไทยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวว่าขอขอบคุณวัฒนธรรมจังหวัดตรังหน่วยงานภาครัฐทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมการจัดงานนี้ขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวถือเป็นโอกาสที่ดีที่ได้สนับสนุนการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นรวมทั้งความหลากหลายของศิลปะและวัฒนธรรมไทยทั้งที่เป็นวิถีชีวิตค่านิยมที่ดีงามและความเป็นไทยเพื่อการศึกษาเรียนรู้และเผยแพร่สู่สังคมโลกตลอดจนอนุรักษ์ทำนุบำรุงบูรณะปฏิสังขรณ์แห่งศาสนาศิลปะวัฒนธรรมอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปะการแสดงทั้งที่เป็นมรดกของชาติและการแสดงพื้นบ้านให้เป็นมรดกไทยมรดกโลกของคนรุ่นต่อไปสร้างความเชื่อมโยงระหว่างยุคสมัยอย่างต่อเนื่องโดยให้ความสำคัญต่อบุคลากรทุกภาคส่วนและขอเชิญชวนประชาชนมาร่วมงานและสนับสนุนสินค้าของดีจากแต่ละอำเภอที่มาออกร้านจำหน่ายสินค้าในงานนี้ด้วยติดตามข่าวสารของช่องต่างชาแนลได้ทาง YouTube ต่างชาแนล Facebook ต่างชาแนล TV เพจต่างชาแนลและเว็บไซต์www.tangchanneltv.com